เมื่อคนทรงเจ้าลัทธิขี่สิงได้เดินทางไปที่บ้านของชาร์ลส์นักเขียนดาวรุ่งและได้เรียกวิญญาณของภรรยาเก่าของเขามาโดยไม่ตั้งใจความวุ่นวายและความโกลาหลก็ได้เกิดขึ้นสวัสดีเพื่อนๆแก๊งหมีจิ๋วทุกคนค่ะขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Tiny Bear Studio วันนี้แอดได้นำหนังแนวตลกแฟนตาซีที่มีชื่อเรื่องว่าบ้านหลอนวิญญาณร้ายที่ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ครั้งแรกในปี 1945 ต่อมาก็ได้สร้างขึ้นในเวอร์ชั่นใหม่ในปี 2020 และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปรับชมหนังเรื่องนี้กันเลยเปิดเรื่องมานะคะเราก็จะได้พบนักเขียนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าชาร์ลส์เขาเอาแต่หมกตัวอยู่ในห้องทำงานแสนรกรุงรังของเขาตลอดทั้งวันเนื่องจากว่าเขานั้นคิดงานเขียนไม่ออกเขานั้นคุ้มคลั่งถึงขีดสุดถึงขั้นที่ว่าปาเครื่องพิมพ์ดีดทะลุหน้าต่างบ้านแล้วก็ตกใส่หัวของรูปปั้นที่เอาไว้ตกแต่งส่วนของรูธภรรยาของเขานั่นก็ทำให้เธอปรี๊ดแตกถึงขีดสุดและถือหัวรูปปั้นเพื่อไปตำหนิเขาในห้องทำงานแล้วก็ย้ำเตือนถึงสิ่งที่เขาต้องทำนั่นก็คือการเขียนบทหนังแค่90 หน้ารูธได้บอกเขาไปอีกว่าเธอเหงามากๆในช่วงที่ต้องเก็บตัวเพื่อคิดงานเขียนชาร์ลส์ก็จะมากอดภรรยาสุดที่รักของเขานะคะแต่นั่นมันก็ทำให้รูปของภรรยาเก่าที่ชื่อเอเวล่าเนี่ยตกลงมาที่พื้นพูดง่ายๆเลยก็คือว่าชาร์ลส์เขายังไม่ลืมอดีตภรรยาทั้งที่เธอตายไปนานแล้วนะคะรูธก็ถามกับเขาไปว่าเธอสงสัยจังว่าถ้าเธอตายไปแล้วชาร์ลส์จะมานั่งคิดถึงเธอแบบนี้บ้างไหมคุณไม่ตายง่ายๆหรอกนะ ในคืนหนึ่งชาร์ลส์และก็ภรรยาพร้อมทั้งครอบครัวแบทแมนเนี่ยก็ได้ไปชมการแสดงในโรงละครของมาดามอาคาตี้ซึ่งเป็นหญิงชราที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการเป็นร่างทรงและก็สามารถติดต่อกับวิญญาณได้การแสดงก็เป็นไปได้อย่างดีนะคะจนกระทั่งมาดามอาคาตี้เริ่มการแสดงของเธอโดยการลอยตัวแต่เชือกนั้นก็เกิดรับน้ำหนักไม่ไหวทำให้เธอตกลงมาที่พื้นเสียงดังลั่นผู้ชมในโรงละครเนี่ยก็ต่างพากันกล่าวหาว่าเธอนั้นเป็นพวกต้มตุ๋นและทำการแสดงปาหี่เพื่อหลอกลวงคนไปวันๆชาร์ลส์ก็แอบเข้าไปพบกับมาดามอาคาตี้ในห้องแต่งตัวนักแสดงเพื่อขอให้เธอมาทำพิธีเข้าฌานเป็นการส่วนตัวที่บ้านของเขาโดยอ้างเหตุผลว่านี่มันอาจจะเป็นโอกาสให้เธอนั้นกอบกู้ชื่อเสียงของเธอขึ้นมาอีกครั้งก็ได้แต่เมื่อภรรยาของเขารู้ว่ามาดามอาคาตี้จะมาทำพิธีที่บ้านเธอก็ไม่เห็นด้วยนะคะและบอกว่ามาดามเนี่ยเป็นเพียงแค่นักต้มตุ๋นส่วนชาร์ลส์เขาก็บอกว่ามาดามอาคาตี้อาจจะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับงานเขียนของเขาก็เป็นได้มาดามอาคาตี้เธอก็เดินทางตามที่นัดหมายกันเอาไว้เธอทำพิธีเรียกวิญญาณและเข้าฌานที่บ้านของชาร์ลส์ท่ามกลางคนทั้ง4ที่เอาแต่หัวเราะย้อเธอเป็นระยะในตอนนั้นก็ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นระหว่างการทำพิธีเลยจนเธอนั้นตัดสินใจเข้าฌานเพื่อติดต่อกับคนที่อยู่ในโลกหลังความตายหลังจากนั้นไฟทั้งบ้านก็ดับลงแถมประตูก็เปิดเองเพราะแรงลมหลังจากที่พิธีสิ้นสุดลงชาร์ลส์ก็ได้มอบเงินไปจำนวนหนึ่งก่อนที่มาดามจะลากลับสรุปแล้วก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นในคืนนั้นนะคะทุกคนก็เลยพากันหัวเราะรับหลังเธอกันใหญ่เลยต่อมาชาร์ลส์ที่กำลังจะเข้านอนแต่ก็โดนเมียไล่ให้ไปเขียนบทหนังเธอบอกว่าให้รีบเขียนตอนที่ยังมีไอเดียอยู่จะดีกว่าซึ่งเขาก็ลงมาข้างล่างและหาอะไรดื่มแก้เซ็งเพราะอันที่จริงนั้นเขาก็ยังคิดงานไม่ออกในคืนนั้นเองก็มีกระแสไฟฟ้าลงมาที่บ้านของครอบครัวคอนโดไมน์นะคะและบางสิ่งที่พิเศษไปมากกว่านั้นก็ได้เกิดขึ้นชาร์ลส์เขาเห็นดวงวิญญาณของอดีตภรรยาของเขาที่ชื่อเอวิล่าค่อยๆปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขาเธอเดินวนไปรอบๆบ้านแล้วบ่นว่าข้าวของเธอที่เคยมีเนี่ยมันหายไปไหนหมดก่อนที่จะเดินมาต่อว่าชาร์ลส์ก็คือเอวิล่าเนี่ยเธอกลับมาและคิดว่าตัวเองจากบ้านหลังนี้ไปแค่อาทิตย์เดียวนะคะแต่ความจริงแล้วเธอตายไปแล้วตั้ง7 ปีจนชาร์ลส์เขาแต่งงานใหม่กับรูธไปแล้วนะชาร์ลส์พยายามบอกเธอว่าเธอตายจากการแข่งขันขี่ม้าโดยเธอนั้นล้มที่รั้วสุดท้ายของการแข่งทำให้เธอนั้นคอหักและตายคาที่ในขณะที่เอวิล่าเธอก็กำลังร้องไห้ฟูมฟายอยู่นั้นก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่รูธเดินลงมาดูชาร์ลส์นะคะเพราะว่าเขานั้นเสียงดังทำเธอตื่นเขาได้แนะนำรูธภรรยาใหม่ของเขาให้เอวิล่ารู้จักแล้วก็แนะนำเอวิล่าให้รูธแต่รูธนั้นเธอก็มองไม่เห็นใครเลยนอกจากชาร์ลส์ที่ยืนพูดอยู่คนเดียวนะคะแถมยังพูดให้ชาร์ลส์เลิกเล่นบ้าๆสักทีเอวิล่าเนี่ยตายไปตั้งนานแล้วนะส่วนเอวิล่าก็ไม่พอใจนะคะที่ภรรยาใหม่ของชาร์ลส์พูดจาแย่ๆกับเธอจึงต่อว่ารูธกลับไปทำให้ชาร์ลส์ต้องตำหนิวิญญาณของเอวิล่าเพื่อให้เธอหยุดพูดจาร้ายๆใส่รูธแต่รูธเธอก็เข้าใจผิดนะคะคิดว่าชาร์ลส์เนี่ยกำลังชวนเธอทะเลาะทั้งคู่ก็เลยมีปากมีเสียงกันในเช้าของวันต่อมานะคะรูธเชิญดร.แบรดแมนที่เป็นเพื่อนของชาร์ลส์มาตรวจร่างกายจากการที่เขาเห็นภาพหลอนเมื่อคืนนี้ชาร์ลส์เขาก็บอกว่าเมื่อคืนนี้เขาไม่ได้เมาและเขาก็คิดว่าเขาติดต่อสื่อสารกับวิญญาณของภรรยาเก่าของเขาได้จริงๆหรือว่าถ้าเขาจะเกิดภาพหลอนก็อาจจะเป็นเพราะว่าแรงกดดันที่เขามีต่องานเขียนที่ใกล้กำหนดวันส่งเข้ามาทุกทีรูธเธอก็บอกว่าเขาเอาแต่ดูรูปเมียเก่าทำให้เขาสร้างภาพหลอนขึ้นมาเองต่างหากล่ะไม่ได้เกี่ยวกับงานเลยและทั้งคู่ก็มีปากมีเสียงกันเล็กน้อยอีกครั้งนะคะแต่สุดท้ายแล้วชาร์ลส์ก็เป็นฝ่ายไปง้อและขอโทษเธอกับคำพูดแย่ๆของเขาทั้งหมด
จากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางไปพบกับพ่อของรูธที่เป็นเจ้าของบริษัทค่ายหนังยักษ์ใหญ่มาถึงตอนนี้หนังก็เฉลยว่าพ่อของรูธที่มีชื่อว่าเฮนรี่เขาก็คือเจ้านายของชาร์ลส์และก็เป็นผู้สนับสนุนชาร์ลส์มาโดยตลอดการที่ชาร์ลส์นั้นตัดสินใจแต่งงานกับรูธเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการความก้าวหน้าในชีวิตการงานของเขานั่นเองชาร์ลส์เข้าไปพูดคุยถึงเรื่องบทหนังที่เขากำลังจะเขียนเฮนรี่ก็บอกว่าไอเดียก็ดีนะแต่ว่าเขาต้องการให้ชาร์ลส์ส่งต้นฉบับในเร็วๆนี้เพื่อที่การถ่ายทำภาพยนตร์ของเขาจะได้เป็นไปอย่างราบรื่นจากนั้นเขาก็พาชาร์ลส์ไปรู้จักกับนักแสดงหญิงที่เป็นตัวเอกในภาพยนตร์ของเขานะคะแล้ววิญญาณของเอวิล่าเนี่ยก็มาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งซึ่งก็มีแต่ชาร์ลส์เท่านั้นที่เห็นเธอเอวิล่าพูดประชดประชันในเรื่องงานเขียนของเขาชาร์ลส์จึงพูดออกไปเสียงดังว่าให้เธอเงียบสักทีเถอะแล้วก็เลิกทำตัวเหมือนอีตัวแบบนี้แต่นักแสดงหญิงที่ยืนคุยกับเขาอยู่ก็เข้าใจผิดนะคะคิดว่าชาร์ลส์เนี่ยกำลังว่าเธอพ่อของรูธก็ไม่พอใจเดินเข้ามาถามว่าพูดแบบนี้กับนักแสดงหญิงของเขาได้ยังไงวิญญาณของเอวิล่าก็ยังปั่นเขาไม่เลิกนะคะทำให้คนที่อยู่ในงานนั้นเข้าใจผิดว่าชาร์ลส์กำลังพูดจาว่าร้ายกับคนอื่นไปทั่วทำให้พ่อของรูธปล่อยหมัดใส่หน้าเขาเต็มแรงรูธขับรถกลับบ้านด้วยความโมโหสุดขีดเธอแนะนำว่าให้ชาร์ลส์รีบไปเขียนงานส่งพ่อของเธอซะแล้วถ้าหนังนั้นได้เข้าชิงรางวัลออสการ์อาจจะเป็นหนทางเดียวที่ทำให้พ่อยกโทษให้แก่เขาได้วันรุ่งขึ้นชาร์ลส์เขาก็มานั่งทำงานของเขาที่หน้าบ้านแล้ววิญญาณของเอวิล่าก็มาดูเขาที่กำลังเคร่งเครียดกับงานอยู่ชาร์ลส์ก็ถามเอวิล่าว่านี่เธอยังอยู่อีกเหรอเนี่ยเธอก็เลยตอบไปว่าทำไมจะอยู่ไม่ได้ล่ะก็นี่มันบ้านของเธอและอีกอย่างชาร์ลส์ก็เป็นคนเรียกเธอมาเองไม่ใช่หรอชาร์ลส์เขาก็บอกไปว่าเขาไม่ได้เรียกเธอมาอย่างแน่นอนต่อมาชาร์ลส์เขาก็เข้ามาคุยกับภรรยาของเขาอย่างจริงจังถึงสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในตอนนี้เขาก็บอกว่าวิญญาณของอดีตภรรยาของเขาเนี่ยที่ชื่อเอเวล่าได้เดินทางข้ามมาจากโลกแห่งความตายและเธอก็นั่งอยู่ในห้องนี้กับเราจริงๆชาร์ลส์เขาก็บอกว่าให้เอเวล่าเนี่ยทำอะไรสักอย่างเพื่อพิสูจน์ว่าเธอนั้นมีตัวตนเอเวล่าซึ่งนั่งอยู่ที่เปียโนอยู่แล้วเธอจึงเริ่มบรรเลงบทเพลงทำให้รู้สติแตกเป็นอย่างมากนะคะที่อยู่ดีๆเปียโนก็สามารถเล่นเองได้ชาร์ลส์บอกว่าให้เอเวล่าช่วยพิสูจน์เป็นอย่างอื่นแทนได้ไหมเธอก็เลยจัดให้นะคะโดยการเอาลิปสติกขึ้นมาและละเลงมันไปบนรูปของรูธส่วนมาดามอาคาตี้ตอนนี้เธอก็กำลังเตรียมเก็บข้าวของของเธอเพื่อย้ายไปอยู่ที่อยู่ใหม่ดูเหมือนว่าตอนนี้เธอจะประสบปัญหากับเรื่องเงินอย่างหนักในจังหวะเดียวกันนั้นเองรูธที่เดินทางมาหามาดามอาคาตี้ก็เดินเข้ามาในห้องและเธอก็เล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับสามีของเธอให้มาดามอาคาตี้ฟังมาดามอาคาตี้บอกว่าการที่ชาร์ลส์สามารถเห็นเอวิล่าได้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขานั้นคิดถึงเธออยู่ตลอดและถ้าหากชาร์ลส์ให้ความสำคัญกับตัวเธอมากเกินไปวิญญาณนั้นรู้สึกว่าเธอได้รับการต้อนรับที่ดีก็อาจจะทำให้วิญญาณของเอวิล่ามาปรากฏเป็นรูปธรรมที่สามารถจับต้องจริงๆเลยก็เป็นได้ตัดภาพมาที่ชาร์ลส์นะคะตอนนี้เขาก็เป็นห่วงรูธมากๆที่เธอนั้นสติแตกแล้วก็ขับรถออกจากบ้านไปส่วนเอวิล่าเธอก็พยายามจะรื้อฟื้นความหลังกับชาร์ลส์เธอพูดถึงเรื่องความทรงจำเก่าๆที่มีกับเขาเอวิล่าจึงชวนเขาออกไปนั่งเรือเล่นกันอย่างที่เขาเคยทำเมื่อตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่ชาร์ลส์เขาก็บอกว่าเขาต้องเร่งส่งงานเนื่องจากว่าเขานั้นได้รับการว่าจ้างให้ปรับนิยายเรื่องแรกของเขาให้เป็นบทหนังเอวิล่าก็เน็บแนมเขาว่าเขานั้นไม่มีผลงานออกมาสักเล่มตั้งแต่ที่เธอตายมาถึงตอนนี้หนังแค่พยายามจะสื่อให้คนดูเข้าใจว่าการที่ชาร์ลส์เป็นนักเขียนและประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นเพราะว่ามีอดีตภรรยาอย่างเอวิล่าอยู่เบื้องหลังทั้งหมดคืออันที่จริงแล้วงานเขียนนั้นก็เป็นของเอวิล่านะคะพล็อตเรื่องก็มาจากเธอทั้งสิ้นแต่เหตุผลว่าทำไมเธอถึงต้องยกมันให้เป็นผลงานของชาร์ลส์นั่นก็เป็นเพราะว่าเนื่องจากในยุคก่อนนั้นผู้หญิงแทบจะไม่มีบทบาททางสังคมการที่จะมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จได้ก็ต้องอาศัยผู้ชายเป็นผู้นำทั้งสิ้นหลังจากนั้นทั้งชาร์ลส์และเอวิล่าก็ได้ออกไปร่องเรือกันพวกเขาพูดคุยเพื่อหาข้อสรุปว่างานเขียนจะออกมาในรูปแบบไหนซึ่งเอวิล่านั้นก็สามารถให้ไอเดียในการเขียนกับชาร์ลส์ได้อย่างยอดเยี่ยมโดยที่ชาร์ลส์เองก็คิดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำในด้านของมาดามอาคาตี้หลังจากที่เธอได้เปิดตำราเวทมนต์และอ่านมันอย่างถี่ถ้วนเธอก็บอกกับรูธว่าอันที่จริงแล้วตัวเธอเองนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะส่งวิญญาณของเอวิล่ากลับยังไงเธอนั้นมีความประสงค์ส่วนตัวที่ต้องการจะติดต่อสื่อสารกับเหล่าวิญญาณคนตายแต่เธอก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีความจำเป็นที่จะทำให้เธอต้องส่งตัวพวกเขากลับไปรูธก็ขอร้องให้มาดามอาคาตี้ช่วยหาหนทางให้นะคะมาดามอาคาตี้ก็เลยบอกว่าเธอจะลองไปที่พันธมิตรทางจิตวิญญาณเพื่อขอคำแนะนำจากคนในนั้นดูรูธจึงเซ็นเช็คเงินสดเพื่อเป็นค่าที่พักและทุกๆอย่างให้กับมาดามอาคาตี้เพื่อให้เธอนั้นแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้องตัดภาพกลับมายังชาร์ลส์และเอวิล่าเธอบอกให้ชาร์ลส์พิมพ์ตามในสิ่งที่เธอพูดหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ออกไปดื่มกันที่ร้านหรูแห่งหนึ่งและทั้งสองก็เปิดใจคุยกันมากขึ้นนะคะชาร์ลส์บอกว่าหัวใจเขาแตกสลายหลังจากที่เธอเสียชีวิตไปเอวิล่าก็ถามว่าเขารักรูธเหมือนที่รักเธอไหมชาร์ลส์บอกว่าเขาก็รักรูธนะแต่ว่ามันเป็นความรักที่เป็นคนละแบบกัน
รูทที่นั่งรอชาลส์อยู่ที่บ้านเธอก็นำรูปคู่ระหว่างชาลส์กับเอวิล่าและชาลส์ในตอนนี้ที่มีเธอนำขึ้นมาดูเปรียบเทียบกันนะคะดูเหมือนว่าตอนนี้เธอจะเสียใจไม่น้อยถึงแม้ว่าเอวิล่าจะเป็นเพียงแค่วิญญาณก็ตามในขณะเดียวกันชาลส์ก็กลับมาถึงบ้านโดยมีวิญญาณของเอวิล่าเนี่ยเป็นคนขับรถรูทก็พอจะเดาออกนะคะว่าเขาไปกับใครโดยอารมณ์หึงหวงของผู้หญิงเลยทำให้เธอไม่พอใจใส่เขาชาลส์บอกว่าเวลานี้เราควรจะมาฉลองกันมากกว่านะเพราะเขาเขียนบทละครตอนที่1เสร็จเรียบร้อยแล้วรูทก็แปลกใจมากนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาคิดงานเขียนเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกก็เลยถามไปว่าเขาเขียนเสร็จภายในวันเดียวเนี่ยนะชาลส์ก็สารภาพนะคะว่าเขาได้เอวิล่าช่วยมันจึงเขียนออกมาได้อย่างง่ายดายรูทเธอก็ยิ่งโกรธจัดเข้าไปใหญ่นะคะแล้วก็ถามว่านี่เธอพยายามจะยึดบ้านของเราและเธอพยายามจะมาก้าวก่ายงานของเราด้วยเหรอเนี่ยจากนั้นเธอก็เข้าไปคุยกับวิญญาณของเอวิล่าที่เธอเองก็มองไม่เห็นว่าเธอได้ไปหามาดามอาคาตี้มาแล้วมาดามอาคาตี้ก็จะทำพิธีไล่วิญญาณเธอให้กลับไปในที่ที่เธอมาชาลส์เดินเข้าบ้านมาง้อรูทและบอกว่าที่เขาทำลงไปนั้นก็เพื่อความสำเร็จของเราทั้งคู่ถ้าหากว่าบทหนังของเขาประสบความสำเร็จพวกเราก็จะได้ไปฮันนีมูนกันที่ฮาวายและก็เตือนสติรูทว่าเอวิล่าเธอก็เป็นแค่เพียงวิญญาณแต่รูทก็คือคนที่เขารักและสัมผัสได้ในตอนนี้ซึ่งเธอก็ยอมใจอ่อนยกโทษให้เขานะคะตอนดึกที่ห้องนอนของมาดามอาคาตี้เอวิล่าก็ว้าไปจัดการกับมาดามอาคาตี้เธอบอกว่าเธอจะไม่ยอมกลับไปยังโลกวิญญาณอย่างเด็ดขาดแต่ว่ามาดามอาคาตี้ก็ดูเหมือนว่าจะมองไม่เห็นเธอนะคะเธอจึงเริ่มสร้างความวุ่นวายภายในห้องแล้วก็ดีดไพ่ยิปซีที่มีความหมายว่าความโกลาหลการทำลายล้างและความหายนะให้แก่มาดามวิญญาณของเอวิล่าก็เข้ามาปลุกชาลส์แต่เช้าเขาอยู่บนเตียงนอนแล้วก็กำลังกอดรูทเธอนั้นไม่พอใจเอามากๆพร้อมกับเอากรรไกรตัดหญ้ามาขู่เขาอีกด้วยนะคะแต่รูทที่ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยเธอก็อารมณ์ดีทั้งวันเพราะเมื่อคืนเธอได้สวีทกับชาลส์หลังจากที่ไม่ได้มีโมเมนต์แบบนี้มานานมากแล้วในตอนสายของวันเอวิล่าที่ยังโกรธชาลส์ไม่หายเธอก็เริ่มชวนเขาทะเลาะและขว้างจานถ้วยกาน้ำชาราคาแพงที่อยู่ในตู้โชว์ใส่เขาแถมยังพังส่วนที่รูทตกแต่งเอาไว้ไม่เหลือชิ้นดีส่วนมาดามอาคาตี้นะคะก็เดินทางไปที่ชมรมพันธมิตรทางจิตวิญญาณเพื่อขอความช่วยเหลือจากผู้อำนวยการแต่เมื่อเขาเห็นหน้ามาดามอาคาตี้เนี่ยเขาก็ไม่พอใจมากเนื่องจากว่าเธอเพิ่งจะเป็นข่าวหน้าหนึ่งเรื่องของการหลอกลวงผู้ชมมาดามอาคาตี้เล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นว่าเธอนั้นได้เชิญวิญญาณระดับ4มายังโลกมนุษย์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ผู้อำนวยการเขาก็ไม่เชื่อเธอหรอกนะคะและก็ยังตัดเธอออกจากการเป็นสมาชิกของกลุ่มอีกด้วยเลขาที่ฟังเหตุการณ์ทุกอย่างก็บอกให้มาดามอาคาตี้มาพบเธอในอีก1 ชั่วโมงเลขาก็เดินทางไปพบมาดามอาคาตี้ตามที่นัดหมายกันเอาไว้เธอยื่นหนังสือที่เธอนั้นแอบเอาออกมาจากชมรมมาให้และบอกขั้นตอนการทำพิธีและส่วนผสมทางเวทมนต์ที่ต้องใช้ในพิธีก่อนที่จะรีบร้อนกลับไปทำงานของเธอต่อตัดภาพกลับมาที่บ้านของชาลส์กับรูทนะคะดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะจัดปาร์ตี้เล็กๆขึ้นที่สวนหน้าบ้านโดยมีพ่อของรูทที่เป็นเจ้าของบริษัทหนังบรรดาผู้จัดและผู้กำกับรวมถึงครอบครัวแบทแมนเข้าร่วมงานเลี้ยงเล็กๆนี้ด้วยวิญญาณของเอวิล่าที่ต้องการจะทำให้ครอบครัวคอนโดไมน์ไม่สงบสุขอยู่แล้วจึงจัดการเทยาบางอย่างลงในแก้วไวน์ของรูทนะคะและเธอนั้นก็ดื่มมันเข้าไปในตอนที่ชาลส์กล่าวเปิดงานหลังจากนั้นยาก็ออกฤทธิ์รูทเต้นอย่างสนุกสุดเหวี่ยงแถมยังถอดเสื้อผ้าเหลือแต่ชุดชั้นในแล้วก็ลงมาเล่นน้ำในบ่อปลาท่ามกลางความตกใจของแขกที่มาในงานชาลส์ก็บอกให้เธอหยุดและก็พาเธอขึ้นห้องดูเหมือนว่ายาที่เอวิล่าใส่เข้าไปในแก้วไวน์นั่นจะเป็นยาปลุกเซ็กนะคะรูทเธอมีอารมณ์แบบสุดๆและขอให้ชาลส์โบบากับเธอแต่ก็โดนวิญญาณของเอวิล่ามาขัดจังหวะซะก่อนทำให้เธอหมดอารมณ์แล้วก็เมาหลับไปส่วนชาลส์ก็ได้มีซัมติงกับวิญญาณของเอวิล่าแทนต่อมาเอวิล่าก็เริ่มป่วนคนในบ้านอีกครั้งโดยการปามีดเข้าใส่แม่ครัวเก่าแก่ของบ้านทำให้เธอต้องวิ่งหนีเตลิดไปและไม่กลับมาทำงานที่บ้านหลังนี้อีกแต่อย่างไรก็ตามเอวิล่าก็ช่วยงานของชาลส์ได้อย่างดีเยี่ยมทำให้เขานั้นไม่ได้ตำหนิเธอในเรื่องที่เธอนั้นก่อเรื่องไว้ส่วนรูทนั้นเธอก็ต้องห่วงหมุนจากการที่ไม่มีแม่ครัวและเธอก็ต้องทำทุกอย่างเองภายในบ้านเมื่อชาลส์กลับมาบ้านเธอก็ถามเรื่องงานเขียนของเขาชาลส์บอกว่างานใกล้เสร็จแล้วแต่ความจริงก็คือเขาเพิ่งจะทำเสร็จแต่ก็ไม่อยากบอกรูทนะคะเพราะว่าเขาก็ยังอยากเก็บเอวิล่าเอาไว้นั่นเองชาลส์กับเอวิล่าก็ออกมาเดินเล่นด้วยกันและพวกเขาก็ย้อนนึกถึงวันเก่าๆที่เคยมีร่วมกันเอวิล่าเธอคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับชาลส์อาจจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็ได้แต่ว่าชาลส์เขาก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะเขาบอกว่าเขากลับไปรักเอวิล่าในแบบเดิมไม่ได้อีกและเราก็อยู่คนละโลกกันนั่นก็เป็นอีกครั้งที่เอวิล่าจะต้องเจ็บช้ำจากคนที่เธอเรียกเขาว่าสามีเอวิล่าได้เริ่มแผนการถัดไปโดยการผลักตู้โชว์ขนาดใหญ่ลงมาจากชั้น2ในตอนที่ชาลส์กำลังเดินเข้าบ้านแต่ว่าเขาสามารถหลบได้ทำให้เขามีแผลถลอกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นรูทก็ทำแผลให้สามีของเธอและบอกว่าวิญญาณของเอวิล่าเป็นตัวอันตรายเธอทำให้แม่บ้านของเราเกือบโดนมีดเสียบ
แล้วพอมาตอนนี้ก็เป็นชาร์ลส์ที่ต้องบาดเจ็บรูธพยายามจะบอกให้ชาร์ลส์เล็งเห็นถึงจุดประสงค์ที่เธอกลับมาหาเขานั่นก็คือเธอต้องการตัวเขาเพื่อไปอยู่กับเธอและเอวิล่าก็จะได้ครอบครองชาร์ลส์ที่โลกหนังความตายพูดจบแล้วชาร์ลส์เนี่ยก็คิดได้นะคะแล้วก็หวาดกลัววิญญาณของเอวิล่าเป็นอย่างมากถึงขั้นเข้าไปหลบอยู่ในห้องน้ำและนอนที่อ่างอาบน้ำกับรูธทั้งคืนมาดามอาคาตี้ได้ติดต่อกลับมาหารูธในวันรุ่งขึ้นเธอบอกถึงแผนการที่เธอได้เตรียมไว้เพื่อส่งวิญญาณของเอวิล่ารูธบอกว่าตอนนี้พวกเขากำลังตกอยู่ในอันตรายจึงตัดสินใจเดินทางไปรับมาดามอาคาตี้อีกเมืองหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปเธอฝากเด็กรับใช้ให้บอกเรื่องนี้แก่ชาร์ลส์หลังจากที่เขาตื่นจากนั้นเธอก็ขับรถไปอย่างรีบร้อนออกจากบ้านไปส่วนชาร์ลส์ยังหลับอยู่ที่อ่างอาบน้ำเอวิล่าก็มาปลุกเขาด้วยการเอามีดโกนหนวดมาจ่อที่คอของเขาเป็นเวลาเดียวกันกับที่เด็กรับใช้ในบ้านเดินมาบอกที่หน้าประตูห้องน้ำว่ารูธขับรถออกจากบ้านเพื่อไปรับมาดามอาคาตี้เอวิล่าเธอถึงกับสะดุ้งเมื่อคนใช้พูดจบตัดภาพมาที่รูธนะคะเธอนั้นขับรถด้วยความเร็วสูงและไม่สามารถเหยียบเบรกได้ทำให้รถของเธอนั้นพุ่งตกลงไปในทะเลและชาร์ลส์ก็เดินทางไปพบร่างของเธอเป็นครั้งสุดท้ายที่ห้องเก็บศพเขาจัดงานศพเล็กๆขึ้นที่บ้านเพื่อเป็นการไว้อาลัยแก่รูธเมียรักของเขาเหตุที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำให้ผู้ที่รับรู้ข่าวการจากไปของรูธมาร่วมแสดงความเสียใจให้กับชาร์ลส์โดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องมากที่สุดอย่างมาดามอาคาตี้เธอก็กล่าวว่าเธอขอโทษและเสียใจอย่างสุดซึ้งที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็เพราะว่าเธอนั้นเป็นต้นเหตุซึ่งชาร์ลส์ก็ไม่ได้คิดตำหนิเธอนะคะมาดามอาคาตี้ก็ได้ให้ที่อยู่ที่เธอนั้นจะใช้สำหรับการทำพิธีส่งวิญญาณของเอวิล่าให้แก่ชาร์ลส์แล้วก็บอกว่าให้เขานั้นมาหาเธอโดยเร็วที่สุดเพราะเกรงว่าวิญญาณเอวิล่านั้นจะกลายเป็นวิญญาณที่ชั่วร้ายไปซะแล้ววิญญาณของเอวิล่าก็เข้ามาป่วนเขาอีกครั้งนะคะเธอบอกว่างานนี้ควรจะเป็นงานฉลองมากกว่าและบอกว่าการที่รู้ตายนั้นมันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุเพราะอันที่จริงแล้วเนี่ยเธอต้องการที่จะฆ่าชาร์ลส์ต่างหากทำให้ชาร์ลส์ที่กำลังอยู่ในอารมณ์เสียใจและเจ็บแค้นเธออยู่แล้วก็ไล่หวดเอวิล่าไปทั่วงานแถมคนในงานก็ยังคิดว่าเขาคลุ้มคลั่งและมีอาการทางจิตเวชอีกด้วยเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งที่โรงพยาบาลบ้าและเขาก็ร้องโวยวายท่ามกลางจิตแพทย์ที่วินิจฉัยว่าเขานั้นควรได้รับการรักษาด้วยการช็อตไฟฟ้าและวิญญาณของเอวิล่าก็ชอบใจอยู่ไม่น้อยที่เธอทำลายชีวิตเขาให้กลายเป็นแบบนี้เธอบอกว่าถ้าหากว่าเธอนั้นต้องติดอยู่ในนรกและเฝ้ามองชายที่เธอรักด้วยความเศร้าใจเพราะหญิงอื่นนั้นมันก็เลวร้ายมากกว่าความตายซะอีกเพราะฉะนั้นแล้วเธออยากจะหย่ากับเขาซะจากนั้นวิญญาณของเอวิล่าก็พาชาร์ลส์หนีออกมาจากโรงพยาบาลบ้าแล้วก็ต้องไปหามาดามอาคาตี้ด้วยกันเพราะเอวิล่าไม่อยากจะอยู่ร่วมโลกนี้กับชาร์ลส์อีกแล้วและชาร์ลส์เองก็รู้สึกเช่นเดียวกันพอพระอาทิตย์ลับขอบฟ้ามาดามอาคาตี้ก็เริ่มทำพิธีของเธอนะคะแต่ทำไปทำมาเธอก็ดันไปเรียกวิญญาณของรูธมาซะอย่างนั้นรูธเนี่ยก็ตรงเข้ามาทะเลาะกับเอวิล่าแต่เอวิล่าก็บอกว่าอย่าเสียแรงเปล่าเลยฉันน่ะตายไปแล้วนะแล้วเธอก็ด้วยเอวิล่าก็ยังบอกความลับอีกอย่างว่าเธอและชาร์ลส์ได้แอบกิ๊กกันในตอนที่ชาร์ลส์นอนอยู่ข้างๆรูธด้วยรูธเนี่ยเธอก็โกรธมากนะคะแล้วก็ตรงเข้ามาต่อว่าชาร์ลส์แล้วก็ยังบอกอีกว่าความจริงแล้วเนี่ยชาร์ลส์ไม่เคยรักรูธหรือว่าเอวิล่าเลยเพราะคนที่เขารักมากที่สุดนั่นก็คือตัวของเขาเองรูธก็ถามเอวิล่าถึงเรื่องบทหนังที่เขาเขียนเสร็จภายในไม่กี่วันเอวิล่าก็บอกว่ามันเป็นฝีมือของเธอทั้งสิ้นชาร์ลส์ไม่ได้คิดหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับผลงานชิ้นนี้เลยและทั้งสองสาวก็สมานฉันท์กันนะคะจนชาร์ลส์นั้นรับมือไม่ไหวเขาจึงบอกให้มาดามอาคาตี้ไล่วิญญาณไปทั้งคู่เลยซึ่งมาดามอาคาตี้ก็เริ่มทำพิธีต่อแต่ทำไปทำมาเนี่ยเธอก็ดันไปเรียกวิญญาณของอดีตสามีของเธอในโลกหลังความตายมาด้วยอีกคนนึงหลังจากนั้น6 เดือนต่อมาบทหนังที่ชาร์ลส์เขียนอันที่จริงก็ควรจะพูดว่าเอวิล่าเป็นคนเขียนมากกว่านะคะก็ถูกทำขึ้นเป็นภาพยนตร์แถมยังได้เข้าชิงรางวัลฮอลลีวูดอีกด้วยการถ่ายหนังก็เป็นไปด้วยความราบรื่นนะคะจนกระทั่งนักข่าวเข้ามาในกองถ่ายแล้วก็บอกว่าเขานั้นเป็นนักคัดลอกผลงานไม่ใช่นักเขียนซึ่งอันที่จริงแล้วมันก็เป็นแผนการแก้แค้นที่แสนเจ็บแสบของเอวิล่าเธอบอกให้ชาร์ลส์เขียนตามที่เธอพูดและสิ่งที่เธอพูดก็เป็นวรรณกรรมของนักเขียนชาวเม็กซิโกที่เธอจดจำมานั่นเองวิญญาณของเอวิล่าก็มาปรากฏตัวขึ้นและแสดงความสะใจกับผลงานที่เธอทำจากแรงกดดันที่มากมายทำให้ชาร์ลส์เริ่มจะประสาทเสียเขาเดินอย่างไร้สติออกมาจากกองถ่ายภาพยนตร์และถูกรถชนเข้าอย่างจังส่วนคนที่ขับรถนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะเธอก็คือรูธและกว่าที่ชาร์ลส์จะรู้ตัวเนี่ยเขาก็กลายเป็นเพียงแค่วิญญาณไปแล้วหลังจากที่เขาตายไปแล้วเขาก็กลายเป็นที่โด่งดังไปทั่วดังกว่าตอนที่เขานั้นยังมีชีวิตอยู่ซะอีกสรุปแล้วก็คือชาร์ลส์ก็เป็นแค่ผู้ชายที่เห็นแก่ตัวคนหนึ่งที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วถึง2 ครั้งและแต่ละครั้งเขาก็แต่งเพื่อความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขาก็เท่านั้นถ้าหากว่าไม่มีภรรยาทั้งสองแล้วเขาก็กลายเป็นเพียงแค่ผู้ชายที่ไร้ความสามารถคนหนึ่งเท่านั้นเองก็จบลงไปแล้วนะคะกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่าบ้านหลอนวิญญาณร้ายเอาจริงๆหนังไม่ควรชื่อนี้เลยนะน่าจะแบบ
เป็นเมียเก่าตามหลอนเมียใหม่ตามอาฆาตอะไรแบบนี้มากกว่าส่วนตัวแอดก็ชอบนะคะหนังเรื่องนี้ตอนดูนี่ก็เดาตอนจบไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะจบยังไง แล้วก็มาพีคเอาตอนท้ายตอนที่รูทกับเอวิล่าดันมาร่วมมือกันฆ่าสามีของพวกเธอซะอย่างนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอชาร์ลส์เขากลายเป็นวิญญาณแล้วทั้ง3จะตีกันวุ่นวายขนาดไหนนะคะและถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop.